กิดมาสร้างบารมีก็ต้องใช้ทุกสิ่งที่เรามีนี่นะจ๊ะ สร้างบารมีกันให้เต็มที่เพราะว่าเดี๋ยวก็วันเดี๋ยวก็คืนเดี๋ยวก็จะหมดเวลาของชีวิตของเราไปแล้วนะจ๊ะเราก็ได้เห็นหมู่คณะของเราบางคนก็ละจากโลกนี้ไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นทุกๆบุญนี้เราอย่าให้ตกบุญกันนะจ๊ะครับโดยเฉพาะบุญตอนช่วงนี้เป็นงานเร่งด่วนทีเดียวในการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาเนี่ยเพราะว่าชาวพุทธปล่อยปละละเลยห่างเหินในการศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็หลายแห่งก็ไม่ได้ไปทำนุบำรุงวัดที่บรรพบุรุษสร้างเอาไว้ทำให้วัดนี้ร้างลากันไปเยอะแยะทีเดียวอีกทั้งกระแสของโลกที่ไหลตามไปตามกระแสกิเลสผ่านทางสื่อต่างๆที่เราเห็นทั้งจากภายในและต่างประเทศเราก็เห็นกันอยู่กับความไม่มั่นคงในพระพุทธศาสนาเนี่ยเมื่อมีสิ่งเย้ายวนใจถูกชักชวนแนะนำไปนับถือความเชื่ออื่นตรงนี้ก็เป็นสัญญาณอันตรายสำหรับพระพุทธศาสนาคล้ายๆกับประเทศอดีตเมืองพุทธที่ผ่านๆมายุคนี้เนี่ยเรามาเกิดสร้างบารมีอยู่ในช่วงสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาที่ขยายพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลกเมื่อเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะทนกันอยู่ได้อย่างไรในขณะที่ใครๆเขาทนกันได้วางอุเบกขากันนิ่งดูได้กันอย่างที่เราได้อินกันหรือจะมากกับลำพึงลำพันแต่ก็ไม่ได้คิดหาวิธีการที่จะแก้ไขกันเพราะฉะนั้นหมู่คณะของเราก็จึงจำเป็นจะต้องทำงานให้หนักหน่อยเหนื่อยกว่าเดิมขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งที่จะช่วยกันฟื้นฟูกอบกู้พระพุทธศาสนาขึ้นมา